สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับวันนี้วันที่26สิงหานะครับ2566วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สวรรณเขตนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.นิคมคำสร้อยนะครับเวลาประมาณ11โมงนะครับประมาณ11โมงนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับผมออกจากฉะเชิงเทราวันที่25ตอนเย็นนะครับแล้วก็มาแวะที่บ้านที่ยโสธรนอนพักช่วงหนึ่งนะครับผมก็เพิ่งออกมาตอนประมาณสัก9โมงเช้านะครับผมออกจากยโสธรมาตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตท.นิคมคำสร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับผม